สวัสดีครับพี่กวงสวัสดีครับสวัสดีครับน้องหนุ่ยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีแฟนๆของ The Strat Pop นะครับทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับขออภัยจริงๆเนื่องจากว่าติดขัดข้องเทคนิคทางหลังบ้านเล็กน้อยเนื่องจากว่าวันนี้เน็ตดิฉันช้าดิฉันต้องขออภัยด้วย ถ้าหากว่าหายไปอย่าตกใจเดี๋ยวเราจะพยายามรันรายการไปให้ได้จนจบนะครับวันนี้ไม่น่าเชื่อแฟนๆตอนนี้อยู่กันเกือบ500คนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับส่งเสียงกันมาหน่อยเขาเรียกกลับด้อมมันเนาะสองคนนี้เขาเรียกกับทุกคนกลับด้อมแล้วว่าคืนนี้เราจะได้ชมซีรีส์Seven Project EP 4ที่ชื่อว่า Once Upon a Time ของคู่นี้และวันนี้เป็นครั้งแรกคือเราก็สัมภาษณ์คู่ดาราซีรีส์วายมามากมายเราไม่เคยได้พบเจอคู่นี้เลยและนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เจอกับเขาตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเคยตื่นเต้นสวัสดีทุกๆคนเราตื่นเต้นไป4 รอบแล้วนุ้ยเอาหรอเราพูดว่าตื่นเต้นบ่อยไปเหรอโอเคใช่ใช่ทุกคนครับอย่าลืมนะครับพูดคุยกันนะครับ #PopLifeX บุญเปรมรักกันจริงต้องสะกดกันถูกนะครับเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเชิญเขาเลยดีกว่านะพี่กงนะได้เลยครับโอเคครับขอเสียงปรบมือต้อนรับบุญเปรมครับเย้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กวางสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดจอ1ทีแป๊บนึงนะจัดระหว่างจัดจอเราได้ยินคอมเมนต์หนึ่งเยอะมากวันนี้ไลฟ์โหดเหมือนโกรธใครมาใช่คือไลฟ์น่าจะไลฟ์ทั้งวันเลยมั้งครับวันนี้ตั้งแต่เช้าใช่เย็นๆเลยมาแล้วจอขึ้นแล้ววันนี้เขาไปมาหลายที่มากแล้ววันนี้เขาก็มาถึงเราแล้วเดี๋ยวเขาจะมีไลฟ์ใน Instagram ต่อตอนทุ่มครึ่งแฟนๆก็ถ้าดูเราเสร็จแล้วยังติดตามไม่หนำใจต่อได้นะครับแต่วันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับทั้งคู่เลยครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจริงๆอยากบอกเรื่องนึงว่าเพื่อนสนิทของดิฉันชื่อคุณกิ๊กเขาชอบคู่นี้มากเขาชอบมากแล้วฉันก็แบบเฮ้ยวันนี้ฉันแท็กเขาไปแล้วว่าให้มาดูทักทายนะครับได้เลยครับโอเคมาเรามาคุยกันแบบสั้นๆเล็กน้อยก่อนดีกว่าว่าคืนนี้ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราทั้งคู่กำลังจะออนที่ชื่อว่า Once Upon a Time รู้สึกยังไงกันบ้างในตอนนี้เอาแบบวินาทีนี้ที่แบบเดี๋ยว20:00 นมั่งออนแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่น่าจะความรู้สึกมันอาจจะเปลี่ยนไปว่าเลเวลของความแบบตื่นเต้นน่ะแบบเพราะว่าเราไลฟ์มาเยอะใช่ไหมแต่ว่านี่มันเหลืออีก2 ชั่วโมงเป็นยังไงกันบ้างก็ตื่นเต้นเนาะอีกอย่างก็คือดีใจที่แบบเราได้โชว์ศักยภาพที่แบบเราได้พัฒนาขึ้นมาให้แบบแฟนคลับเราได้เห็นให้แบบเป็นของขวัญให้เขาด้วยว่าได้เห็นเหมือนเห็นเราแบบเป็นลูกได้เห็นลูกเติบโตขึ้นขนาดไหนอะไรพัฒนาการไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผมถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นแน่นอนตื่นเต้นแน่นอนอยากรู้ฟีดแบ็กมันว่าฟีดแบ็กมันจะเป็นยังไงเหมือนกันใช่ครับศักยภาพที่บอกว่านุ้ยก่อนเลยฮะโทษทีครับพี่กงก่อนเลยจ้ะศักยภาพที่บอกเมื่อกี้ฮะเรารู้สึกว่าถ้าให้ลองเลือก1ความสามารถ1เรื่อง1ความรู้สึกที่มันพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดและเราอยากให้แฟนๆได้เห็นสิ่งนี้มีอะไรบ้างครับอันนี้อาจจะเหมือนสปอยในสปอยที่เราจะได้ไปเห็นกันอย่างของบุญเหรอของบุญคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ครับผมอารมณ์ในการแบบในการแสดงออกของตัวละครคือเมื่อก่อนบุญจะไม่มั่นใจในการแสดงออกของตัวละครเท่าไหร่คือเหมือนแสดงออกไปแล้วยังกักอยู่ยังไม่มั่นใจว่าอย่างนี้ดีหรือเปล่าอย่างนี้ควรจะทำหรือเปล่าแต่เรื่องนี้เราลองขายของเราที่แบบเราคิดว่ามันควรเป็นไปก่อนแล้วดีไม่ดีค่อยว่าอีกอย่างนึงแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปมันดันไปตรงใจกับพี่นิวที่แบบเขาอยากให้มันเป็นมันก็เลยแบบมันน่าจะเป็นอันนี้ที่แบบเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากขึ้นเราเลยเป็นแบบแสดงอย่างนี้ออกมาครับอย่างของผมใช่ไหมพอผมคงคิดว่าเป็นเรื่องของซีนดราม่าเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเล่นซีนดราม่ามาก่อนเลยก็จะเป็นแบบน้องทีมน่ารักอะไรเงี้ยพอมาอยู่ในเรื่องนี้เนาะมันก็มีบทที่มันเข้มข้นขึ้นมากมีเขาเรียกว่าคือด้วยความที่มันเป็นซีรีส์1 ตอนท้วนเลยคือเราก็ต้องแบบพยายามทำให้มันมีมิติมากที่สุดใช่ครับผมเราเห็นมีคอมเมนต์เยอะพอสมควรในตัวที่ปล่อยเป็นเทรลเลอร์หรือทีเซอร์ออกมาก็จะมีคนบอกว่าความรู้สึกก่อนเข้ามาเขาจะเป็นหน้ายิ้มแต่ว่าพอดูเสร็จแล้วก็จะเป็นก็จะยิ้มแต่ว่ายิ้มทั้งน้ำตาเรารู้สึกว่าการที่เขารู้สึกอย่างนั้นน่ะมันแสดงว่าการแสดงของเรามันทำให้เขาอินได้นะใช่มันประสบความสำเร็จใช่ในระดับหนึ่งใช่ครับผมครับ
เมื่อกี้เป็นความรู้สึกของทั้งสองคนแล้วเนาะในเรื่องของศักยภาพการทำงานใดๆทีนี้เราอยากรู้ว่าพอกลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งความรู้สึกของการได้เห็นทีมงานได้เห็นคนเบื้องหลังที่ยังทำงานกับเราอยู่รวมไปถึงแฟนคลับที่ยังซัพพอร์ตเราอยู่มากมายเลยมันรู้สึกไงบ้างครับกับการกลับมาครั้งนี้ อุ้ยคือเราเข้าใจนะว่าวงการอ่ะมันก็มีขึ้นมีลงอยู่แล้วกระแสไม่มีใครอยู่จุดสูงสุดได้ตลอดเวลาหรอกเราเข้าใจด้วยความที่อย่างบุญเปรมเนี้ยมีเขาเรียกว่ามีผลงานซีรีส์ก็เป็นช่วงมานานแล้วนะเกือบปีน่าปีนึงได้แล้วผมมันก็จะมีคนที่แบบอ่ะเขาแวะไปที่นู่นที่นี่บ้างแต่พอเรามีผลงานจริงๆอ่ะเขาก็จะกลับมาสนับสนุนเราซึ่งอันนี้แบบเราดีใจมากนะที่แบบเขายังไม่ลืมเราใช่ครับผมมีทั้งแบบบรรยากาศตอนที่ถ่ายกับทีมงานเขาเรียกว่ามันเป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นใช่มันเป็นบรรยากาศที่เราคิดถึงที่เราอบอุ่นบรรยากาศตอนออกกองกับพี่นิวอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องแรกเราก็เล่นกับพี่นิวเรื่องนี้ก็กับพี่นิวอีกและทีมงานก็เป็นคนแบบเขาเรียกว่ากลุ่มเดิมๆใช่คิดถึงบรรยากาศในกองถ่ายใช่ครับตอนนี้มีคนดูเราอยู่ 1,000 คนนะคะปรบมือให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะโอเคอ่ะทีเนี้ยเมื่อกี้เขาสปอยความรู้สึกกันไปแล้วเราอยากให้ลองย้อนกลับไปถึงวันที่ซีรีส์เรื่องแรกของทั้งคู่ก็คือได้แดงทีนี้คือเรายังไม่เคยคุยกันเนาะเรายังไม่เคยเจอบุญเปรมเลยทีนี้เราจะลองมา wrap up คู่นี้ให้ฟังกันดีกว่าอยากฟังทั้งสองคนด้วยว่าเข้ามาอยู่ในวงการและประสบการณ์การทำงานต่างๆมันทำให้เราเติบโตยังไงบ้างนะคะขออนุญาตย้อนกลับไปที่ได้แดงละกันครับนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้น่าจะประมาณปีกว่าๆเนาะเกือบ2ปีกว่าว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นบ้างในการใช้ชีวิตในการเป็นบุญในการเป็นเปรมอะไรอย่างเงี้ยครับขอเอาบุญก่อนละกันนะฮะอย่างตอนที่เราเล่นได้แดงอ่ะนั่นคือตอนที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรละคือเราเคยเป็นเด็กที่คาดหวังว่าเราจะต้องได้เป็นนักแสดงแต่พอเราคาดหวังไปเยอะอ่ะเรารู้สึกว่ามันผิดหวังเยอะมันทำให้เราเจ็บเราก็เลยไม่คาดหวังแล้วได้แดงคือตอนนั้นเราคิดว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วเราจะพอแล้วเราจะไปทำอาชีพอย่างอื่นแทนแต่ตอนนั้นมันดันประสบความสำเร็จขึ้นมาใช่ครับผมก็ดีใจว่าแบบเรามาถึงจุดนี้ได้แล้วเนาะส่วนที่มันทำให้บุญเติบโตได้ขนาดไหนหรอบุญรู้สึกว่าเมื่อก่อนนะบุญจะเป็นคนที่ใจร้อนและแบบอะไรไม่ถูกใจเราจะชอบแบบโมโหละเราจะแบบไม่โอเคกับสิ่งนี้ละใช่ครับผมอย่างชุดหรือแบบทรงผมอย่างเงี้ยเขาทำให้ไม่ถูกใจบุญก็จะเริ่มแบบอารมณ์ไม่ดีละใช่ครับผมแต่พอเราได้อยู่ในวงการนานขึ้นได้เรียนรู้มากขึ้นได้เห็นอย่างเปรมเนี่ยบุญต้องยกเป็นแบบเป็นตัวอย่างในด้านนี้ของบุญเลยนะคือทรงผมเขาไม่ได้หรือเสื้อผ้าเขาไม่ได้คือมันเป็นสิ่งที่ทีมงานจัดมาให้ละอันนี้คือเขาคิดว่าดีที่สุดใช่เปรมก็ใส่และเปรมก็ยอมรับมันคืองานแล้วเขาก็โชว์มัสโกออนต่อไปได้โดยที่แบบเขาไม่ได้งอแงอะไรเลยใช่เขาบอกว่ามันคืองานนะใช่อันนี้คือบุญได้เรียนรู้จากเขามาเยอะแล้วตอนนี้ก็มันกลายเป็นว่าบุญสามารถใส่อะไรก็ได้แล้วโดยที่แบบจะให้แสดงเล่นเป็นอะไรก็ทำได้แล้วเพราะมันคืองานใช่ครับผมแล้วถ้าเมื่อก่อนมันบังเอิญไม่เป็นแบบที่เราคิดบุญเป็นยังไงอะแอคชั่นมันเป็นยังไงได้แดงนะฮะก่อนหน้านั้นนะที่เราบอกว่าเราอาจจะแบบมีความแบบรู้สึกกับสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วเราก็ขี้หงุดหงิดแต่ตอนนั้นอธิบายสั้นๆได้เห็นภาพนิดนึงคือเราจะเหวี่ยงไปทุกอย่างนะครับเหวี่ยงตั้งแต่แบบทีมงานคือบรรยากาศรอบตัวของเราคือจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยคือเมื่อก่อนเขาจะรู้ว่าบุญจะเป็นคนอารมณ์แบบไม่ค่อยดีเลยไม่ดีแล้วจะรู้เลยเพราะปกติของบุญจะเป็นคนชอบคุยเล่นอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดไม่ดีก็คือเงียบแล้วจะชอบอยู่คนเดียวแล้วอะไรนี้อะไรหน่อยก็จะโวยวายแล้วจะแบบจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเรารู้สึกว่าการที่เราเป็นตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้ทำให้งานเราออกมาดีเลยแล้วไม่ได้ทำให้คนที่เขาแบบทำงานเพื่อเราอ่ะดีใจกับเราหรือแบบยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเราจบงานไปเขาสาบส่งเราด้วยซ้ำเราก็แบบเราไม่อยากอยู่อย่างนั้นเราไม่อยากอยู่ในวงการให้เขาแบบด่าเสียเทเสียอย่างเงี้ยเราอยากอยู่ให้เขารักมากกว่าโอเคประเด็นนี้ดีมากเราขอเสริมนิดเมื่อกี้เราย้อนกลับไปตอนที่เรายังหงุดหงิดนะทีนี้พอเราไม่มีนิสัยแบบนี้แล้วครับเราเลิกเป็นคนหงุดหงิดโอเคเราเรียนรู้จากเปรมที่บอกเมื่อกี้อะไรคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นไปทันทีฮะฟีดแบ็กจากคนอื่นๆความรู้สึกของเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งกองแฮปปี้ครับทั้งกองจะแบบเฮฮาหมดเลยใช่คืออย่างต่อให้มันชุดแบบเขาเซตมาแล้วผมเป็นเซตอย่างเงี้ยมาแล้วเราก็จะบอกดีทุกอย่างดีเราจะชอบพูดเงี้ยดีถ่ายรูปแรกออกมาเราไม่เห็นรูปนะแต่ดีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันพุชตัวเราเองขึ้นแบบต่อให้เราไม่ชอบแต่เรารู้สึกว่าดี
แล้วเขาคอนเฟิร์มว่าชุดนี้ทรงผมนี้ดีก็คือดีเลยแล้วทั้งกองถ่ายจะสนุกสนานมากจะแบบไม่มีความเครียดเลยแล้วรู้สึกว่าเราทำงานเดโฟล์มากขึ้นทีมงานแบบชอบเรามากขึ้นตั้งแต่ไปมาคือแบบเขาแฮปปี้กับเราอ่ะใช่ครับผมเราไม่อยากให้แบบไปแล้วก็ต้องไปเกรงใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะใช่ครับ ใช่ ว้าวโอเคเปลี่ยน mindset นิดเดียวเลยนะเรายังเป็นตัวเราเหมือนเราอยู่เป็นความคิดงั้นขออนุญาตถามไปทางเปรมแล้วกันในฐานะที่คนที่ทำงานร่วมกันกับบุญมาอยากจากประเด็นเมื่อสักครู่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาไปมากน้อยแค่ไหนจากที่เขาพูดมาโอ้โหเยอะนะผมว่าเยอะมากเลย คือเหมือนกับว่า ตอนแรกทำงานกับพี่บุญนะด้วยมันก็เหมือนกับวัยรุ่นที่เพิ่งเข้ามาทำงานเราไม่รู้วิธีการวางตัวหรือว่าการทำตัวยังไงอะไรเงี้ยแต่พออยู่พี่บุญไปเรื่อยๆเราเจอปัญหามาด้วยกันผมกับพี่บุญเคยทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรพวกเนี้ยจนถึงจุดนึงเราเรียนรู้วิธีการทำงานในการอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมกับพี่บุญเติบโตขึ้นเรื่อยๆในฐานะคนที่ทำงานในการให้เกียรติกันอะไรเงี้ยครับผมคำถามเดียวกันกับเมื่อกี้อย่างเปรมครับพอวันที่เราเริ่มได้ทำงานมันพาสมา2 ปีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโตขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากๆในตัวเองมั้ยฮะเป็นผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้จากการที่ทำงานตรงนี้นะรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เปิดกว้างมากขึ้นเยอะมากๆเปิดรับทุกอย่างอะไรที่ดีก็คือเก็บมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆในการทำงานอะไรเงี้ยนิสัยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบท็อปิกนู้นท็อปิกนี้อะไรเงี้ยวงการบันเทิงทำให้ผมแบบใจกว้างมากขึ้นใช่หลักๆเลยนะที่แบบสังเกตตัวเองดูมาแล้วทำให้ผมโตขึ้นด้วยผมได้วิธีคิดจากคนนี้มาผมเอาวิธีคิดอันนี้มาเราไม่ใช่น้ำเต็มแก้วเหมือนตอนแต่ก่อนเราคิดว่าทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนี้ตามที่เราคิดทุกวันนี้ที่ทำงานอยู่วงการบันเทิงผมเจอคนเยอะมากผมเจอคนที่ไม่ซ้ำกันมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องเป็นคนที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเราเองด้วยว้าวดีนะคนหนึ่งใจเย็นคนหนึ่งใจกว้างขึ้นน่าสนใจทีนี้เมื่อกี้เป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปที่เรารู้สึกได้อะไรครับที่มันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยในตัวของอีกคนหนึ่งนะครับเราเห็นเขาวันแรกเป็นยังไงทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมเลยอย่างของพี่บุญขอตอบกันความเป็นพี่บุญยังเหมือนเดิมครับตัวตนของเขาอะหลายๆคนน่าจะรู้จักมุมมองพี่บุญวันแรกยกตัวอย่างแล้วกันวันแรกเป็นกับแฟนคลับยังไงผมก็ยังกล้ายืนยันได้เลยว่าวันนี้พี่บุญก็ยังเป็นอย่างนั้นเขาแบบเหมือนเดิมอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าเขาอ่ะขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะเขาแบบอยู่เหนือไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ยังเป็นบุญคนเดิมบุญที่ชอบกินกะเพราหมูเหมือนเดิมยังเป็นคนเดิมครับผมใช่ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามีอีโก้อะไรเงี้ยโอเคครับบุญแล้วครับมีอะไรที่เปรมยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยบ้างครับเหมือนเดิมเหรอครับ มันคงเป็นความแบบเขาเรียกอะไรมันเป็นความเป็นเขาอ่ะเขาเป็นเขาของในที่นี้ของผมคือแบบความมึนๆง่วงๆของเขาอ่ะแต่เรารู้สึกว่ามันคือความน่ารักของเขาอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเขาเปลี่ยนคาแรคเตอร์เป็นบุญอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบ alert นู่นนี่นั่นแบบอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเขาจะไม่ใช่เขาแล้วเขาจะไม่ได้น่ารักอย่างนี้เรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันคือเขาที่แฟนคลับชอบที่สุดแล้วใช่โดยที่มันไม่ต้องปั้นแต่งอะไรเพื่อให้แฟนคลับชอบมากกว่านี้ใช่เราถืออย่างเงี้ยคือพอเหมาะพอเจาะที่มากที่สุดแล้วว้าวโอเคขอบคุณมากอันนี้เดี๋ยวอันนี้เล่าให้คนดูฟังก่อนนะว่าคอนเซปต์ของเราในวันนี้มันจะเป็นคอนเซปต์ที่ว่าการละครั้งหนึ่งจุดเพราะฉะนั้นพอมันเป็นเรื่องเล่านิทานมันจะต้องจบท้ายในแต่ละเรื่องว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับประเด็นเมื่อกี้เราสนใจอย่างหนึ่งตอนที่บอกเฮ้ยบุญกับเปรมเคยทะเลาะกันนะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราอยากรู้ว่าการทะเลาะกันแต่ละครั้งนิทานเรื่องเล่าที่เราทะเลาะกันแต่ละครั้งมันสอนให้เรารู้ว่าอะไรบ้างครับเอาเรื่องตอนที่เราทะเลาะหนักตอนนั้นเหรอเราเอาจริงนะเมื่อถ้าเกริ่นก่อนแล้วกันส่วนตัวบุญน่ะเป็นคนที่ไม่ยอมใครเลยเป็นคนที่แบบต้องยังไงก็ไม่ยอมอ่ะใช่เป็นคนที่แบบต้องหืออือแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่จะเป็นคนที่จะไม่ยอมขอโทษใครก่อนใช่เมื่อก่อนจะเป็นคนอย่างนั้นเลยแต่พอแบบวันนั้นที่แบบได้ทะเลาะกับเขาอ่ะเรารู้สึกเรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่าเราควรขอโทษเขาก่อนหรือเปล่าต่อให้เราจะถูกหรือเราจะผิดเราก็ต้องขอโทษเขาก่อนเรารู้สึกว่า
การขอโทษมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียหน้า แต่มันกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้มากกว่าอยู่ด้วยกันแบบโดยที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เครียดไม่ได้แบบไม่ได้ตึงใส่กันนะใช่ครับผมมันสอนให้เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิดใจคุยกัน เหมือนเปิดใจคุยกันมากกว่าเปิดใจคุยกันเยอะมากขึ้นใช่ครับผมคือตั้งแต่วันนั้นที่เราทะเลาะกันมา มันสอนให้เราแบบมีทุกอย่างมีอะไรก็คุยกันตลอด ถ้ารู้สึกว่าอันนี้ไม่โอเคเนี่ยเราก็จะคุยกัน ใช่เราจะคุยกันตลอดคุยกันตรงๆตลอดนะฮะ ดีกว่าเก็บไว้ แล้วเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนเราทั้งคู่ไปเยอะมากใช่คือเมื่อก่อนอาจจะมีนู่นนี่นิดนึงก็จะเก็บแล้วแต่ตอนนี้คือไม่ทุกอย่างต้องบอกคุยกันทุกอย่างคราวนี้โอเคก็คือจะโอเคหมดเลยใช่ครับผม ว้าวโอเคครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้จักการขอโทษและคุยกัน ใช่ครับ นะครับโอเคยอดเยี่ยมไปที่นิทานเรื่องต่อไปได้เลยครับน้องนุ้ย คือเอาจริงๆนะเซอร์ไพรส์มากเลยคือด้วยความที่เราไม่เคยคุยกันเนาะแล้วคนก็คือแบบบอกว่าแบบทุกคนแบบเติบโตมาอย่างดีเลยทั้งคู่แบบตอบคำถามดีอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบมีแฟนที่น่ารักขนาดนี้นะครับสวัสดีทุกๆคนด้วย 1,200 คนนะครับก็ 1,200 ยิงคำถามเข้ามาได้นะครับแต่ว่าคือด้วยความที่มันเร็วมากมันฟลัดดึงขึ้นมาไม่ทันจริงๆนะครับบางทีมันหลุดไปแล้ว โอเคขออนุญาตกลับไปที่จุดเริ่มต้นของทั้งคู่แล้วกันครับในซีรีส์ที่ทำให้มีชื่อเสียงทำให้ประสบความสำเร็จทำให้มีคนมาติดตามเยอะมากคือเรื่องด้ายแดง ใช่ครับ วันที่เอาวันแรกที่เดินเข้ามาแล้วรู้ว่า อันนี้คืองานที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยมันรู้สึกไงบ้างเราคาดหวังว่าวันนี้มันจะเป็นแบบนี้ไหมอยากรู้ เหมือนตอนแรกที่บุญบอกไปคือเราเคยผิดหวังมาเยอะแล้วและการผิดหวังของเรามันไม่ใช่การผิดหวังแบบเบาๆมันเจ็บมาเยอะพอเจ็บมาเยอะมันก็จะจำและมันจะจำแล้วมันจะไม่ทำแบบเดิมคือการไม่คาดหวังแล้วพอเราคาดหวังมากเราจะเจ็บมากเราตอนนั้นเราทิ้งการคาดหวังเลยเราปล่อยให้มันเป็นไปตามของมันเองดังไม่ดังบุญรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับฝีมือของการแสดงด้วยใช่ครับเราก็เลยพยายามพัฒนาฝีมือการแสดงของเราให้ดียิ่งกว่าใช่ครับของบุญนะฮะตอนแรกเราเคยทิ้งความคาดหวังไปแล้วถูกไหมครับซึ่งความคาดหวังมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะเรารู้สึกว่าการที่คนหนึ่งเริ่มทิ้งความคาดหวังไปเนี่ยมันจะต้องเกิดเรื่องอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาแล้วและทีเนี้ยบุญก็พลิกกลับมาเป็นโอเคเรียกว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งจนมาถึงตอนนี้ที่ประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกตอนนี้บุญได้ความคาดหวังความหวังกลับคืนมามากน้อยขนาดไหนแล้วเรายังคาดหวังกับอะไรอยู่อีกไหมครับตอนนี้เราไม่ได้การคาดหวังกลับมาแต่เรารู้สึกได้เราได้เป้าหมายมาแทนเป้าหมายของเราคือการที่เราจะต้องพัฒนาฝีมือให้ได้มากกว่านี้เช่นเราออกไปเจอนักแสดงล้านคนการแสดงของล้านคนจะไม่เหมือนกันสักคนเดียวหรือการร้องเพลงสักล้านคนก็จะไม่เหมือนกันสักคนเดียวใช่เรารู้สึกว่าเราได้เป้าหมายในการทำงานของเรามากขึ้นเช่นเราเห็นคนนี้แสดงอย่างนี้นะเราจำแล้วนำมาเล่นพอเรื่องหน้าเราเห็นอย่างนี้เราก็จะจำมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่าการแสดงมันไม่มีจุดสิ้นสุดใช่ครับมันไปต่อได้เรื่อยๆโอเคดีนะเรารู้สึกว่าพอเปลี่ยนจากคำว่าคาดหวังเป็นเป้าหมายวิธีการดีลกับมันจะเป็นอีกแบบนึงเป้าหมายมันดูไปข้างหน้าได้อย่างแบบดูไม่เจ็บตัวดีนะใช่มันดูแบบทำให้เราพัฒนามากกว่าการคาดหวังการคาดหวังคือบางทีเราก็แค่คาดหวังแต่เราไม่ได้พัฒนาตัวเองใช่เราแค่เห็นฝันเฉยแต่เราไม่ได้เห็นเป้าหมายแบบเห็นภาพใช่ครับว้าวขอบคุณตอบดีมากๆเลยขอบคุณมากๆครับเป้มาครับวันแรกใช่ไหมฮะ ของผมจะไม่เหมือนของพี่บุญตอนที่เข้ามาเล่นด้ายแดงเนี่ยตอนนั้นที่รู้ตัวก็ผมบอกทุกคนเลยว่าผมไม่ได้คาดหวังนะว่าต้องดังต้องอะไรตอนนั้นคือที่ทำเพราะว่าแบบอยากลองอะไรใหม่ๆอยากสนุกซึ่งตอนที่ผมมีความคิดแบบเนี้ยผมทำสิ่งนี้โดยที่ไม่สนเอาคำที่ออกมาผมไม่ได้สนว่ามันจะดังหรือมันไม่ดังแต่ผมให้ความสนใจกับการที่แบบผมสนุกกับตอนที่ผมถ่ายผมได้เรียนรู้วิธีการทำงานในกองอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วคือถึงทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกแบบนั้นนะสนุกกับการทำงานสนุกกับการทำงานโอเคครับเช่นเคยครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับความไม่คาดหวังของบุญในวันนั้นหรือว่าการโดนหลอกการไม่ประสบความสำเร็จในวันนั้นมันสอนให้เรารู้ว่าอะไรครับเรื่องพี่บุญก่อนมันสอนให้เรารู้ว่าคนเราบางทีมันก็ต้องล้มบ้างแล้วมันจะทำให้เรา
วิ่งได้ไกลกว่าเดิมกระโดดได้ไกลกว่าเดิมใช่เรารู้สึกว่าก่อนที่เขาจะได้วิ่งเร็วหรือกระโดดได้ไกลอ่ะเขาต้องฝึกมาก่อนเขาต้องเคยล้มหรือเคยก้าวได้แค่นิดเดียวหรือบางทีเขาก็เดินใช่แต่รู้สึกว่าตรงนั้นมันคือสิ่งที่ทำให้เขาพัฒนายิ่งขึ้นใช่ครับผมและคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าศักยภาพคนเรามันได้ขนาดไหนแต่แค่ลองกระโดดหรือก้าวหรือวิ่งไปก่อนแล้วเราจะรู้ว่าแบบเราไปได้ถึงขนาดไหนโอเคขอบคุณครับของเปรมครับนิทานเรื่องความสนุกและประสบการณ์ในการทำงานสอนให้เปรมรู้ว่าอะไรครับสอนให้รู้ว่าบางทีเป้าหมายก็อาจจะไม่สำคัญเท่าเรื่องราวระหว่างการเดินทางเราอาจจะแบบให้ความสนใจกับเป้าหมายหรือว่าเส้นชัยมากเกินไปจนไม่สนว่าเรื่องราวระหว่างการเดินทางของเรามันก็สวยงามเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราคาดหวังความสนุกมันจะอยู่ระหว่างทางของเราอะเราแค่เดินก้าวออกไปมันก็สนุกแล้วเนาะเราได้ออกกองถ่าย1 ครั้งก็สนุกแล้วยอดเยี่ยมครับถ้าวันนี้สมมุติว่าวันนี้ทั้งบุญทั้งเปรมไม่ได้เล่นได้แดงไม่ได้รับบทเอาวินแล้วไม่ได้รับบทปีถ้าไม่ได้เป็นบทเนี้ยทุกวันนี้2คนนี้จะทำอะไรอยู่แล้วคิดว่าถ้านี่เป็นความฝันที่คุณอยากทำอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณได้ทำอ่ะคุณจะทำอะไรอยู่บุญเหรอบุญน่าจะไปเป็นสจ๊วตครับใช่คือเราอยากบุญตั้งแต่เด็กแล้วอยากเดินทางรอบโลกใช่อยากไปแบบคืออีกด้านนึงคือบุญชอบประวัติศาสตร์ด้วยคืออยากไปดูประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็อยากเป็นสจ๊วตใช่ครับเปรมครับถ้าเลือกได้จริงๆนะฮะถ้าสมมติแบบเลือกได้จริงๆอยากเป็นนักกีฬาอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ใช่กีฬากอล์ฟเพราะว่าลองมาแล้วกำลังจะบอกอยู่ว่าตีกอล์ฟอีกแล้วเหรอดาวบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคได้ยินไหมครับได้ยินครับได้ยินปกติดีครับผมภาพเหมือนภาพจะไม่มาหรือเปล่าภาพของพวกพี่หรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจากสตรีมโอเคได้เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามาแล้วบอกพี่นะโอเคครับเป็นกีฬาอะไรก็ได้เนาะแสดงว่าถึงแม้จะไม่ใช่กอล์ฟแต่ว่าใจความรักในการเล่นกีฬามันยังอยู่ครับผมชอบกีฬามากทุกวันนี้ก็ยังดูแบบทุกเสาร์อาทิตย์ก็ยังดูกีฬานู่นกีฬานี่ชอบอะไรที่มันเป็นการแบบแข่งขันโอเคถ้างั้นเราขอของเปรมนิดเดียวเหมือนเดิมฮะนิทานเรื่องกีฬาและการแข่งขันสอนให้เปรมรู้ว่าอะไรครับสอนให้ผมรู้ว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างนึงผมว่าเราต้องรักมันนะอย่างเช่นกีฬากอล์ฟเนี่ยที่ผมรู้ตัวเลยเพราะว่าผมไม่ได้รักกีฬานี้ขนาดนั้นจนไม่สามารถเอามาทำเป็นอาชีพได้ครับว้าวโอเคคุณอาจจะงงว่าคุยเรื่องนิทานอะไรกันคือเราหยิบเอาเรื่องกาละครั้งหนึ่งเนาะวันซัพพอร์ตทานมาตีความเป็นคำถามให้ทุกคนได้ฟังกันอาจจะงงอย่าเพิ่งงงนะคะทุกคนนุ้ยขอบคุณมากพี่กำลังคิดอยู่เลยว่ากูสนุกของกูอยู่คนเดียวหรือเปล่าวะคนที่เข้ามาอาจจะยังงงอธิบายให้ฟังก่อนโอเคแล้วถ้าสมมติว่าครับก็คือบอกว่าเมื่อกี้เปรมบอกว่าจะทำอะไรทุกอย่างมันต้องมีความรักทีเนี้ยตอนเนี้ยอาชีพของทั้งสองคนเราสามารถเรียกได้ไหมว่านี่คืออาชีพนักแสดงแล้วถ้านี่คืออาชีพนักแสดงคุณเริ่มรู้สึกรักมันหรือยังบุญว่ารู้สึกรักแล้วคือรู้สึกว่าบุญรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรแล้วมันสนุกแล้วมันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่เรารักและเราชอบมันนะถ้าวันนึงบุญได้แสดงหรือได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วบุญไม่รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้สึกอยากที่จะทำไม่รู้สึกอยากจะพัฒนามันอ่ะนั่นคือสิ่งที่เราไม่ได้รักนะใช่ครับผมเปรมครับตื่นเต้นยังไงดีอ่ะหมายถึงว่ายังไงนะฮะหมายถึงว่าตอนนี้อาชีพของเราเป็นนักแสดงแล้วเราเริ่มรู้สึกรักสิ่งนี้หรือยังถ้าบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
และอยากพัฒนาตัวเองเพราะเรารักมันอะไรเงี้ยครับ อย่างในอาชีพของนักแสดงใช่ไหมครับผมคือผมรู้สึกว่าผมรักมันแล้วนะเพราะว่าหนึ่งคืออาชีพที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ยผมชอบความไม่จำเจไม่เหมือนเดิมบางวันที่ผมอาจจะเจอเรื่องดีมากก็ได้แต่ว่าอีกวันนึงไปทำงานเงี้ยผมอาจจะเจอเรื่องที่แบบไม่ดีเลยทำให้ผมรู้สึกแย่แต่นี่แหละมั้งผมเลยรักงานผมเลยรู้สึกว่าผมรักงานนี้เพราะความแบบไม่เหมือนกันสักวันน่ะชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันสักวันชอบไปเจออะไรใหม่ๆครับผมครับไม่เหมือนกันทุกวันนะฮะชอบอันนี้รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันในทุกๆวันเนาะทีนั้นขอย้อนกลับมาที่ซีรีส์หน่อยหนึ่งก็คือพอถ้าใครเป็นแฟนของทั้งสองคนนี้ได้ดูได้แดงและได้ดูตัวอย่าง Once Upon a Time สิ่งหนึ่งที่คุณคิดเห็นเหมือนกันนั่นคือมันมีโพสิชันที่เปลี่ยนไปเหมือนแบบคนที่เคยเป็นผู้นำจะกลายเป็นผู้ตามหรือคนที่กลายเป็นผู้ตามจะกลายเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างลองให้แลปอัพสถานะการแสดงของทั้งสองคนในได้แดงและในเรื่องใหม่นี้ครับผมคืออย่างได้แดงนะฮะเฮียวินเขาจะมีคาแรคเตอร์ที่แบบรู้อยู่แล้วว่าคนนี้คือผู้นำแน่นอนใช่คือเขาจะมีความแมนความอบอุ่นของเขาแต่อย่างน้องทีมเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นความแบบเด็กๆเนาะแบบงงเงยังไม่ค่อยอะไรภาษาอะไรมันก็แบบน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะความแตกต่างผู้นำผู้ตามแล้วแต่ในเรื่องโปรเจกต์เรารู้สึกว่าตัวซีรีส์ที่ปล่อยออกมามันไม่ได้บอกขนาดนั้นว่าใครเป็นผู้นำผู้ตามเรารู้สึกว่าการที่คนที่เป็นผู้นำอ่อนแอก็สามารถเป็นได้นะไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องแบบเข้มแข็งตลอดเวลาคนเข้มแข็งไม่ได้แปลว่าเสียใจไม่เป็นใช่ครับเขาก็ต้องการคนที่ปรึกษาได้เหมือนกันซึ่งก็น่าอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ตามก็ได้ซึ่งผู้นำก็อย่างผู้นำก็ต้องการคนปรึกษาเหมือนกันนะใช่เขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาเก่งอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็น่าจะต่างที่นี้เนาะเพราะเมฆบอลลูนก็ประมาณนี้แหละฮะคือเมฆกับบอลลูนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมันเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ไม่ได้โฟกัสว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตามแต่โฟกัสที่สถานะความเป็นเพื่อนแล้วความสำคัญมากกว่าครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูนะคะว่าใครต้องง้อใครนะคะในเรื่องนี้ตอน20:00 นนะคะทุกคนครับผมทุกคนก็คือก่อนหน้านี้ทุกคนก็บอกว่าเตรียมไฟแช็กในมือพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าจบเศร้าไม่รู้จะเผาอะไรนะไม่รู้จะเผาอะไรอาจจะเผาตัวเองที่ร้องไห้จนตายก็ได้ใครจะไปดูนะจุดนี้โอเคเราขอต่อเนื่องอีกนิดนึงเมื่อกี้ชอบเหมือนด้วยเหมือนกันแต่เราสนใจประเด็นหนึ่งในเรื่องของความที่มันไม่เหมือนกันในทุกๆวันเลยครับเพราะฉะนั้นลองให้นึกถึงเหตุการณ์ใดสักเหตุการณ์หนึ่งเราโฟกัสที่เกี่ยวกับการแสดงร่วมกันแล้วกันไม่ว่าจะตั้งแต่ในได้แดงในการละครั้งหนึ่งในเชือกป่านก็ได้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะเรารู้สึกว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมครับที่เรามักจะนึกถึงมันอยู่เสมอมันสำคัญกับชีวิตเรามากๆและมันให้บทเรียนกับเราแบบที่แบบสำคัญกับเราจริงๆสักหนึ่งเหตุการณ์ครับอย่างของบุญมันเรียกว่าเหตุการณ์ไม่ได้อย่างของบุญถ้าให้เลือกนะน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ตัวละครมากกว่าเรารู้สึกว่าในทุกๆวันน่ะที่เราได้เล่นในหลายๆเรื่องอ่ะมันเปลี่ยนจากเราเป็นคนอื่นน่ะเรารู้สึกว่าเราได้สวมบทคนอื่นในทุกๆวันซึ่งมันไม่น่าเบื่อสำหรับเราอ่ะอย่างวันเนี้ยมันเป็นบุญแล้วพรุ่งนี้เราเป็นเควินอีกวันเราเป็นเมฆใช่เรารู้สึกว่าเราได้เปลี่ยนในทุกๆวันนะใช่ครับผมและในการเปลี่ยนของเราอ่ะเราได้ดึงด้านดีๆของตัวละครมาใช้ในชีวิตเราด้วยใช่ครับผมและได้เรียนรู้กับเรื่องที่แย่ๆถ้าเรื่องที่แย่ๆอย่างนี้เราก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราเหมือนกันเช่นแบบถ้าทำอย่างนี้ตัวละครสิ้นสุดตัวละครมาแบบจุดจบตัวละครมามันจะไม่ดีเราก็จะไม่ทำใช่มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมันทำให้เราเรียนรู้ตัวละครใช่โอเคฮะขอนิดเดียวถ้าบอกว่าเป็นเมฆกับบอลลูนเดี๋ยวมันจะสปอยไปเอาเป็นวินกับทีมแล้วกันนะถ้าเราบอกว่าเราคิดถึงคาแรคเตอร์พวกนี้อยู่บ่อยๆฮะฉากไหนเหตุการณ์ไหนหรือเรื่องอะไรของวินที่เราจะกลับไปคิดถึงมันอยู่เสมอเลยครับของวินน่าจะเป็นความอบอุ่นของคาแรคเตอร์ตัวละครเควินใช่ครับผมซึ่งตอนนั้นที่เราเล่นเป็นเควินน่ะเรารู้สึกว่าเราซึมซับค
คาแรคเตอร์ตัวละครมาเยอะพอสมควรทำให้เรากลายเป็นคนอบอุ่นมากยิ่งขึ้นใช่ทำให้เราเทคแคร์คนรอบข้างเรามากขึ้นใช่มันเลยย้อนนึกกลับไปว่าเมื่อก่อนเฮวินเราไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่แต่พอเฮวินมามันทำให้เราเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะ ว้าวขอบคุณเฮียวินไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเปรมครับเหตุการณ์ไหนที่สำคัญกับเรามากๆเรามักจะกลับไปนึกถึงมันเสมอเลยครับ เหตุการณ์ไหนใช่ไหมครับจริงๆยกตัวอย่างเหตุการณ์มาแบบไม่ได้ใช่ เล่าพูดได้แค่ว่าแบบเป็นความรู้สึกแล้วกัน ระหว่างตอนที่แบบถ่ายเรื่องนี้กับถ่ายเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมก็จะแบบจำเป็นความรู้สึกว่าตัวละครนี้ทำแบบนี้อีกเรื่องตัวละครนี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยก็จำมาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีเหตุการณ์ไหนที่มันรู้สึกว่ามันอีปิกแล้วผมก็จำแบบขึ้นใจอะไรเงี้ยส่วนภาพรวมทางความรู้สึกมากกว่าครับทีนี้คล้ายๆของบุญนะถ้าเจาะลงไปที่ทีมเลยแล้วกันนะเราซึมซับอะไรมาจากเขาบ้างโอ้เยอะเลยฮะเยอะมากอันนี้ยอมรับเลยว่าทุกวันเนี้ยยังคิดอยู่เลยว่านี่แบบติดคาแรคเตอร์ของทีมมานะที่มาใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินหรือว่าท่าทางอย่างเงี้ยบางทีผมก็ทำตัวเป็นเด็กแบบไม่รู้ตัวหมายถึงว่าบุคลิกท่าทางนะครับแบบอะไรไม่เอาอะไรเงี้ยติดมาโดยไม่รู้ตัวจนผมต้องเตือนตัวเองละอันนี้ไม่ใช่ผมอะไรเงี้ยนี่ไม่ใช่แม้แต่วิธีการกินการเคี้ยวอะไรเงี้ยนี่รู้ตัวเลยเพราะว่าผมอยู่กับเพื่อนอะไรเพื่อนก็บอกติดอะไรมาเงี้ยผมก็พยายามแบบสลัดให้หลุดอยู่ครับผมว้าวดีครับโอเคขอบคุณครับไปที่นิทานเรื่องต่อไปเลยก็ได้ครับหนุ่ยครับฉันได้ยินเธอพูดว่าว้าวบ่อยมากว้าวโดยไม่รู้ตัวเลยไอ้เหล่านี้โดยไม่รู้ตัวด้วยโอเคทั้ง2เรื่องที่ผ่านมาทั้งได้แดงและสิ่งที่เราจะได้ชมกันคืนนี้ใน Student Project นะฮะมันจะพูดถึงเรื่องเบสของความสัมพันธ์เนาะเราลองรู้จักบุญเปรมให้มากขึ้นเป็นตัวแทนของชาวด้อมแล้วกันในการถามคำถามเพื่อให้ทั้ง2คนนี้ได้ถูกมองในมุมมองใหม่ๆรวมไปถึงได้ถูกรักได้ถูกชอบในสิ่งที่มากกว่าการแสดงฮะทีนี้เราเอาคำถามง่ายๆเลยฮะพอนับวันโตขึ้นเนี่ยความคิดในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ของตัวเองเป็นยังไงบ้างเราโตขึ้นแค่ไหนเราชอบแบบไหนหรือเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยครับลองเล่าให้ฟังหน่อยคืออย่างส่วนตัวบุญเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนที่รักแบบพร่ำเพรื่อรักก็รักไปแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะใช่ครับผมไม่ได้คิดถึงว่าภายภาคหน้าต้องเป็นยังไงต้องมีชีวิตยังไงในภายภาคหน้าแต่พอเราได้ทำงานได้อยู่ตรงเนี้ยเราได้เติบโตขึ้นเรารู้สึกว่าเราได้คิดถึงอนาคตว่าแบบสิ้นสุดไปเราจะต้องเป็นยังไงในความสัมพันธ์นี้นะเรารู้สึกเริ่มจริงจังกับมันมากขึ้นใช่เรารู้สึกว่าเราจะเล่นแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเพราะเราโตแล้วใช่ครับมันเหมือนมันสอนอะไรเราหลายอย่างว่าแบบถ้าเกิดเรายังเล่นเหมือนตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆอ่ะใช่เราจะไม่โตสักทีเรารู้สึกว่าการทำงานการอยู่ในวงการการเติบโตเนี่ยมันสอนเราเลยสอนอะไรเราหลายอย่างทั้งเรื่องความรักและความสัมพันธ์ด้วยครับผมเปรมครับเรื่องนึงที่แบบเด่นชัดสุดๆเลยนะที่แบบผมสัมผัสได้คือแบบรักไม่มีเพศเพราะผมเข้ามาทำงานในวงการซีรีส์วายอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าผมเปิดกว้างมากแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับผมไม่ค่อยได้แบบเรียนรู้หรือว่าศึกษาเรื่องแบบรักที่แบบไม่ใช่เพศชายเพศหญิงอะไรเงี้ยแล้วพอผมเข้ามาผมก็ต้องทำการศึกษามากขึ้นแบบ educate ตัวเองในเรื่องของแบบ LGBT ต่างๆอะไรนานาแบบมากขึ้นทำให้ผมแบบเปิดกว้างมากขึ้นเพราะผมก็เป็นเหมือนแบบก็ไม่เชิงหน้าด่างแต่เหมือนแบบเป็นหน้าต่างของคนกลุ่มนี้เหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นหน้าตาเลยด้วยซ้ำน้องแบบคือเรารู้สึกว่าการที่เขาได้เห็นเรานั่นแสดงว่าเราน่าจะเป็นพอจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็หน้าด่างที่เป็นแต่ก็ไม่รู้ว่าใช้คำพูดอะไรแต่ทำให้ผมแบบรู้สึกว่างานตรงเนี้ยทำให้ผมเปิดกว้างในเรื่องนี้มากขึ้นแบบมากเยอะมากๆครับสรุปให้ว่าแบบนักแสดงซีรีส์วายที่แบบมาเป็นซีรีส์วายแต่คุณไม่ได้สนับสนุนกลุ่มนี้จริงๆผมไม่ได้อยากเข้ามาเพื่อแบบเอากระแสอย่างเงี้ยแต่ผมอยาก
ให้ทุกคนแบบรู้ว่าแบบผมสนับสนุนคนกลุ่มนี้อยู่อะไรเงี้ยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับผมสรุปให้อย่างเข้าใจง่ายก็คือน้อง ทั้งสองคนได้เรียนรู้ในการแสดงซีรีส์วายรวมไปถึงเราได้เรียนรู้เรื่องของ LGBTQ เพื่อสนับสนุนคนกลุ่มนี้นอกเหนือจากการ represent หรือการเล่นหรือการแสดงเท่านั้นซึ่งอันนี้น่าชื่นชมมากๆนะครับอยู่บ้านปรบมือได้เย้ดีอ่ะทุกคนครับโอเคมาหน้าที่ของพี่ก็จะพูดประโยคเดิมต่อไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความรักครับขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งสนุกกว่าการพูดว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่เคยมีเรื่องไหนทำธีมนี้ให้เราได้มาก่อนเลยโอเคเริ่มที่บุญก่อนเหมือนเดิมเมื่อกี้ของบุญจะเป็นตั้งชื่อว่านิทานเรื่องความรักพร่ำเพรื่อในวัยเด็กครับในสมัยก่อนนิทานเรื่องนี้สอนให้บุญเรียนรู้อะไรบ้างครับสอนให้เรียนรู้ที่จะจริงจังกับความรักครับผมใช่คือเรารู้สึกว่าถ้าคนสองคนจริงจังด้วยกันอ่ะมันจะมั่นคงกว่าที่คนเดียวเขาจริงจังใช่ถ้าคนนึงจริงจังอีกคนนึงแบบปล่อยเลยตามเลยฉันไม่ได้คิดถึงอนาคตเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ก้าวหน้ามันไม่ได้ส่งเสริมแต่ละคนให้ขึ้นไปเลยมันมีแต่ถดถอยลงไปเรื่อยๆไม่ก็ย่ำอยู่กับที่อะไรอย่างนี้โอเคฮะความรักที่ดีประกอบด้วยความจริงจังของทั้งสองคนเนาะสำหรับของบุญนะครับโอเคของเปรมครับก็จะเป็นนิทานความรักที่บอกว่ารักไม่มีเพศครับเรื่องความรักและเรื่องความรักที่ไม่มีเพศมันสอนให้เรารู้ว่าอะไรบ้างสามารถดึงเอลิเมนต์จากที่เราเห็นในกองถ่ายสามารถดึงเอลิเมนต์จากที่เราไปแสดงมาใช้ตอบคำถามนี้ได้เต็มที่เลยครับครับผมอย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเคยคิดมาก่อนว่าผมอาจจะแบบไม่สามารถชอบผู้ชายได้แน่นอนเคยคิดเลยนะเหมือนโตมาด้วยสังคมหรือว่าคนในครอบครัวที่ตีกรอบมาว่าผู้ชายต้องคู่ผู้หญิงแต่ทุกวันนี้ผมเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงในวงการซีรีส์วายมันทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผมชอบใครคนนึงขึ้นมาจริงๆอ่ะผมไม่สนเรื่องแบบเพศละก็ผมชอบเขาอ่ะบังเอิญว่าแบบผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็แค่ชอบผู้ชายคนนี้หรือว่าชอบเพศเบี่ยงเบนคนนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือความรักนะผมว่ามันรู้สึกว่าการที่เรารู้สึกดีกับคนคนหนึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดใช่ครับผมมันก็คือความรักเหมือนคนทั่วไปเหมือนชายหญิงใช่มันไม่ได้เห็นมีอะไรผิดแปลกเลยใช่ซึ่งตรงนี้ที่เราได้มาแสดงเนี้ยเราอยากให้คนเขาเห็นว่าปกตินะให้เขาเห็นซ้ำๆว่านี่คือสิ่งที่ปกติสิ่งที่ทุกคนควรจะเป็นใช่สิ่งนี้มันควรจะเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะซึ่งมันไม่ได้มีกรอบว่าต้องอย่างนี้นะใช่ครับก็ที่ถ้าที่เห็นมาตอนนี้ก็มีสมรสเท่าเทียมใช่ไหมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเหมือนตอนนี้เขาบอกว่าถ้าแต่งถ้าแบบเป็นแฟนกันผู้ชายเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยถ้าผู้ชายตายไปทรัพย์สมบัติจะไม่ได้อยู่ที่แฟนเขานะครับต้องจะไปตกกับคนอื่นใช่เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้เท่าเทียมอ่ะมันไม่ใช่อ่ะสิทธิต่างๆใช่ฮะครับผมก็คือโลกทุกวันนี้มันเป็นโลกของแบบ gender fluid เราจะเป็นเพศอะไรก็ได้ไปเลยแล้วเรื่องความรักก็เรียบง่ายที่สุดคือ love is love แต่ในเรื่องของสิทธิในแง่กฎหมายใดๆเราก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปเนาะซึ่งเห็นด้วยในเรื่องนี้นะครับเราสนับสนุนสมรสเท่าเทียมนะคะอ่ะโอเคอ่ะเวลาเราผ่านมาสักพักแล้วพี่กวงเราชอบคำถามนี้สุดเลยในเรื่องของในเมื่อซีรีส์ตอนนี้เขาชื่อว่า Once Upon a Time อ่ะอันนี้อิสระเลยนะฮะทั้งบุญทั้งเปรมเลยสมมุติว่าอยากจะเอาเรื่องราวในชีวิต1เรื่อง1โมเมนต์1ตอนไหนก็ได้มาเล่าเป็นนิทานให้ลูกหลานฟังในอนาคตเราอยากหยิบโมเมนต์ไหนในชีวิตมาเล่าลองเล่าให้เราฟังหน่อยของผมกันแล้วกันนิทานเรื่องนี้คือนิทานตอนที่คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตแฟนมีตวันเกิดผมเองครับผมวันนั้นอ่ะวันก่อนขึ้นแสดงคือผมเครียดมากเลยซ้อมมาเป็นเดือนละแบบกังวลมากเลยว่าเฮ้ยจะทำได้ไหมแล้วผมไปได้คำพูดมาจากพี่คนหนึ่งก่อนขึ้นเวทีผมถามว่าผมควรทำยังไงดีครับจะทำยังไงให้คนดูชอบจะทำให้คนดูแบบรู้สึกสนุกไปด้วยพี่คนนั้นเขาบอกว่าจริงใจกับผมแค่คำเดียวจะจริงใจซึ่งแบบผมรู้สึก
อิมแพคกับคำนี้มากแล้วผมเอาขึ้นไปใช้กับบนเวทีผมไม่ต้องคิดเยอะว่าแบบตัวนี้ต้องทำอันนี้เราแค่แสดงความจริงใจออกไปซึ่งแบบเรื่องนี้ก็เลยแบบอยากให้ลูกหลานฟังว่าเนี่ยเคยผ่านตรงนี้มานะอะไรอย่างเงี้ยความจริงใจเรียบง่ายมากเลยอ่ะชอบ เรียบง่าย เรียบง่ายมากเลยอ่ะ การนี้คือแบบผมชอบมากบันทึกไว้ในหัวใจเลยครับว้าวอันนี้ดีฮะขอโทษว้าวอีกแล้ว เป็นอะไรไม่เพราะว่าเมื่อกี้เป็นพูดถึงเรื่องมันวันนั้นมันคือคำว่าความจริงใจนะแล้วมันทำให้เราออกไปเพอร์ฟอร์มออกไปแสดงความรู้สึกได้อย่างดีมากๆจนเราอยากเก็บมาเป็นนิทานเล่าให้ลูกให้หลานฟังในอนาคตอ่ะเพราะฉะนั้นลองขยายความอีกนิดนึงลองย้อนเวลากลับไปฮะนึกถึงโมเมนต์ในวันนั้นที่เราชอบมันมากที่สุดนะฮะขยายความให้ฟังเล่าให้ลูกให้หลานฟังเลยว่าเฮ้ยวันนั้นมันดีมากๆขนาดไหนอย่างไรความรู้สึกที่เราได้จากแฟนคลับได้จากทุกๆคนมันเป็นยังไงบ้างครับผมมันสุดยอดมากครับพี่คืออ่ะสมมติการที่ผมจะตื่นไปดูใครหรือว่าไปดูคอนเสิร์ตสักคนผมต้องตื่นนั่งรถมาต้องเสียเวลาโอ้โหกว่าจะถึงไม่ใช่ว่าอยู่ๆตื่นมาแบบเห็นคอนเสิร์ตเขาต้องแบบมีการเตรียมตัวเนี่ยแล้วเขามาเพื่อผมวันนั้นน่ะแล้วมากันหลายคนมากผมก็โอ้โหเขายังมอบความรักให้ผมขนาดนี้เลยแล้วผมไปสัมผัสได้ถึงความจริงใจตอนที่อยู่บนเวทีครับทุกคนโบกไม้โบกมือร้องเพลงช่วยกันเขามาจากต่างจังหวัดก็มีครับผมเพื่อมาดูผมวันนั้นคือผมแบบโอ้ว้าวต้องยืมคำที่ด้วยนะว้าวคือแบบมันแบบทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละมั้งแบบความจริงใจที่เขาให้เรามาแล้วเราให้เขากลับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างตอนโชว์กันยอดเยี่ยมมากครับ นิทานว่าด้วยเรื่องของความจริงใจบนเวทีแฟนมีตนะคะจากน้องเปรมอ่ะบุญครับ บุญเราคิดไม่ออกอะแต่มันก็ได้เป็นเรื่องเดิมๆที่บุญเคยเล่าไปแล้ว อยู่วงการมาตั้งแต่ก็นั่นน่ะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในวงการเนี่ยแหละฮะคือกาลครั้งหนึ่งต้องเริ่มอย่างนี้ใช่ไหมก็เหมือนแบบมีเด็กคนนึงนี่แหละเขาไม่ได้เป็นเด็กดีเท่าไหร่แล้วแบบที่บ้านเขาเหมือนพ่อแม่เลิกกันแยกกันอย่างเงี้ยแล้วแม่จะเป็นคนที่ดูแลพี่ชายกับเขาโดยที่แบบเราจะได้เจอหน้าแม่แค่2เวลาคือตอนแต่งหน้าตอนเช้าและตอนกลับมาก่อนนอนใช่ครับผมคือแม่จะเป็นคนที่ทำงานหนักมากตั้งแต่ออกจากบ้าน 5:30 นถึงบ้าน 4 ทุ่มใช่จนแบบเด็กคนนี้จากที่เด็กเกเรอ่ะเริ่มมาคิดแล้วว่าทำไมเราไม่ดูแลแม่เราให้ดีอย่างนี้ใช่แล้วก็แบบได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์นึงของคนนึงชื่อกัปตันจรธรใช่เขาบอกเขาในนั้นเขาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าเขาหาเงินเพื่อจ่ายค่าเทอมในโรงเรียนนานาชาติของเขาได้แล้วซึ่งตอนนั้นเขาเด็กกว่าบุญอีกใช่บุญก็เลยเอาบทสัมภาษณ์เขาอะลองมาปรับใช้กับตัวเองดูก็คือการเปลี่ยนตัวเองเริ่มที่จะเข้าวงการเริ่มที่จะอยากทำงานอย่างนี้เพื่อไม่ให้ลำบากพ่อแม่ดูใช่ครับผมก็ลองไปแคสดูปี2 ปีแรกปีงานแรกที่ได้ก็คืองานที่เป็นเอ็กซ์ตร้าซึ่งตอนนั้นน่ะตื่นเต้นมากว่าแบบเราจะได้ออกทีวีแล้วนะจะได้พ่อแม่จะได้ภูมิใจในเรานะจะได้เห็นเราออกทีวีแล้วคนพ่อแม่ก็แบบเรียกคนนั้นตระกูลมาดูทีวีใช่แต่ผลสรุปที่ได้เห็นคือลูกออกมาเป็นวุ้นออกมาแบบเลอแบบมองไม่เห็นอะไรเลยใช่คือแต่รู้ว่าลูกก็นั่งอยู่นั้นแหละจำโครงหน้าได้แต่ไม่รู้ว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็เสียใจอยู่แต่ก็ถ้าถามว่าเราท้อไหมเรายังไม่ท้อเพราะเราได้เงินจากการที่เป็นเอ็กซ์ตร้ามาใช่เราก็เลยไปต่ออีกคราวนี้อีกเรื่องนึงที่เราได้แสดงเรื่องนี้เราไปแคสแล้วเราได้เป็นตัวหลักด้วยจำได้เลยว่าเขาติดต่อเรามาแล้วบอกว่าอันนี้ได้เห็นเป็นตัวหลักนะได้เล่นแน่นอนพ่อแม่จะเห็นเลยใช่ก็ถ่ายทำซีรีส์เสร็จออนแอร์เสร็จตอนนั้นจำได้ว่าเขาให้ค่าตัวบุญประมาณเขาเสนอมาประมาณ 5-6 หมื่นตอนนั้นเราก็ไลน์ไปหาแม่เราเลยว่าแม่ตอนนี้จะจ่ายค่าเทอมเองแล้วนะโดยจะเอาเงินก้อนนี้มาจ่ายใช่ครับผมแต่ผลสุดท้ายหลังจากถ่ายเสร็จออนเสร็จเขาชิ่งหนีเราไปเลยนั่นเป็นอีกเหตุการณ์นึงที่ทำให้เราเสียใจมากคือการที่เราไลน์ไปบอกแม่เราแล้วว่าเราอยากช่วยค่าเทอมแม่เลยโดยการเอาค่าอันเนี้ยมาจ่ายซึ่งแบบมันพังมันพังทลายสำหรับเด็กคนนึงมากเลยใช่ครับผมจน
ท้อตอนนั้นท้อมากจนแบบ ไม่เอา จะหยุดไปปีนึงได้มั้งครับ แต่เหมือนตอนนั้นเรียนจบประมาณปีนึงได้ละเราได้ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ห้างสรรพสินค้าที่นึงใช่เราก็แบบอยากลองพยายามอีกนิดนึงก็เลยไปแคสต่อแล้วพอแคสตอนนั้นเราได้เป็นเหมือนมีโมเดลลิ่งรับเราเข้าไปใช่ครับผมแล้วแบบเหมือนเขาให้ไปงานหนึ่งเป็นงานเดินพรมเลยตอนนั้นเราถามตัวเองว่าเราจะไปทำไมเป็นงานประกาศรางวัลที่แบบที่เขาไม่รู้จักเราเลยแล้วซึ่งตอนที่เราเดินพรมจำได้เลยก้าวแรกที่เดินเข้าไปเราตื่นเต้นมากเขาเจอแบบดาราเยอะมากแต่อีกคำที่เราได้ยินมาก่อนคำแรกเลยที่แบบมีคนไปรอใครมาทำไมคุณคือใครไม่เห็นรู้จักเลยมาทำไมมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแบบเรามาทำไมวะเรามาเพื่ออะไรงานนี้ไม่ได้เป็นเราเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับหลังจากนั้นก็คือท้อเลยไม่เอาแล้วพอแล้วแต่เพราะงานนั้นทำให้มีเราถึงวันนี้งานนั้นคืองานที่พี่นิวผู้กำกับได้แดงไปเจอเราและเลือกเรามาเล่นเป็นเฮียวินมาแคสเป็นเฮียวินซึ่งเราแบบมันก็เป็นไปได้เนาะกับสิ่งที่แบบเราคิดว่ามันไม่มีค่าอะไรอ่ะมันกลับกลายเป็นสิ่งที่แบบทำให้เรามาเป็นบุญทุกวันเนี้ยใช่สอนให้รู้ว่าอะไรเหรอความพยายามคืออย่างแรกเลยเราไม่รู้หรอกว่าพยายามไปมันจะสำเร็จไหมคือเราไม่เคยการันตีหรอกว่าความพยายามคือถ้าพยายามไปมันจะสำเร็จบางคนพยายามไปก็ไม่ได้สำเร็จนะใช่ครับเรารู้สึกแต่อย่างน้อยเราก็ได้พยายามทำในสิ่งที่เราอยากทำทำในสิ่งที่เราฝันซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทำตอนแก่เรามาคิดว่าทำไมเราไม่ทำวะปล่อยเวลามันเสียไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเสียเวลาเปล่าๆแล้วมันจะเสียใจทีหลังด้วยใช่ครับก็พยายามไปเถอะสำเร็จไม่สำเร็จค่อยว่าทีหลังใช่ครับ ขอตั้งชื่อเรื่อง ไม่ว้าว ๆ เหรอ ว่า อย่างนี้ไม่ว้าว ไม่ว้าวจะร้องไห้อยู่แล้ว และนี่คือนิทานชีวิต 26 ปีของคุณบุญอันนี้ตั้งชื่อให้เลยตั้งชื่อให้ การละครั้งหนึ่งนานมาก จริงๆมีคอมเมนต์เข้ามาขออนุญาตอ่านนิดนึงก็คือเขาบอกว่าขอบคุณที่คุณทั้งสองคนพยายามแล้วคุณก็กลายมาเป็นที่รักของทุกคนในวันนี้นะครับปรบมือให้ตัวเอง1 ทีเวลาจะหมดแล้วครับพี่กวางเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมีงานกันต่อเพราะฉะนั้นแล้วเราขออนุญาตเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเลย ได้แต่ก่อนสุดท้ายเราขอย้อนกลับไปนิดเดียวคือเมื่อกี้โทษทีหนุ่ยโทษดิคือเมื่อกี้ก่อนที่มันจะไปถึงเรื่องความพยายามในตอนสุดท้ายฮะในนั้นน่ะมันจะมีอีกเส้นเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความพังทลายของเราอ่ะคือเรื่องของแบบบุญก็โดนมาเยอะพอสมควรนะทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าในทุกๆครั้งที่มันพังทลายลงไปแล้วเราล้มลงไปแล้วอะไรทำให้เราลุกขึ้นมาอีกครั้งได้เสมออ่ะคือความพยายามมันไม่พอมันต้องล้มแล้วมันต้องลุกขึ้นมาจนเราไปเดินงานนั้นแล้วเราถึงได้ไปเจอที่พี่นิวอะไรทำให้เราลุกขึ้นมาครับแม่ครับแม่จะบอกเราตลอดเลยว่าทำเถอะทำเลยถ้าอยากทำเลยเดี๋ยวแม่ออกตังค์เองอยากไปเรียนร้องเพลงการแสดงทำเลยแต่ถ้าล้มมาเดี๋ยวแม่รออยู่ข้างหลังแม่เลี้ยงได้แค่นี้เลยเรารู้สึกว่าถ้าไม่มีแม่คอยผลักดันหรือส่งเสริมเราวันนี้จะไม่มีเราวันนี้เลย เราจะท้อไปนานแล้วเราจะเผลอเราจะเป็นแบบเด็กที่ไม่เอาไหนแล้วอ่ะใช่ครับโอ้ถ้างั้นขออีกทีนึงก็คือตอนแรกเราเหมือนเราเคยมีความรู้สึกดีใจมากๆให้เราจะได้จ่ายค่าเทอมด้วยตัวเองเนาะแล้วตอนนั้นมันก็ล้มไปใช่ปะแล้วทีเนี้ยพอมาณทุกวันนี้ครับเราเชื่อว่าบุญก็สามารถทำเรื่องนั้นได้แล้วอะเราสามารถดูแลตัวเองได้เราสามารถดูแลคุณแม่ได้ด้วยซ้ำจากสิ่งที่เราพยายามมาตั้งแต่วันแรกมันรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเราได้ทำสิ่งนี้แล้วฮะมันเหมือนเป็น achievement อย่างหนึ่งที่เราแบบเราโกมาแล้วอะ เรารู้สึกว่าการที่เรามีคนที่คอยให้กำลังใจเรามาตลอดอ่ะมันทำให้เราไปโกได้ในชีวิตจริงอ่ะคือบางทีอาจจะไม่ได้เป็นแม่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะอย่างแฟนคลับยกตัวอย่างแฟนคลับบุญนะที่บุญเคยพูดมาตลอดคือรอบตัวใน23ชั่วโมงเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขอะไรเลยแต่ใน1ชั่วโมงในวันหนึ่งอ่ะเขาได้เห็นศิลปินที่เขาชอบไอดอลที่เขาชอบได้ยิ้มหรือในคลิปอย่างเงี้ยมันทำให้ใจเขาฟูทำให้23ชั่วโมงที่เขาเศร้าที่เขาเหนื่อยมามันหายเป็นทิ้งเลยอ่ะเรารู้สึกว่าการที่มีกำลังใจนึงต่อให้คนนับล้านจะไม่มีกำลังใจให้เขาแต่คนคนเดียวที่แบบเป็นแสงสว่างให้เขาได้มันทำให้เขาผลักดันตัวเองได้นะใช่จากคนที่ท้อจากคนที่ไม่มีอะไรเลยจากคนที่แบบไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะครับผมครับนุ้ยเป็นอะไรที่จะไม่ถามอะไรแล้วที่กลัวเกินเวลา
เดี๋ยวมี ก็ คน ดีรู้ไว้ก็ดี มีคน เดี๋ยวมันเกินเวลาเขาไม่ตามต่อ มีคนมาถามเพียบเลยอ่ะ เราอะ ไม่พูดอะไรแล้วไม่ว้าวแล้วด้วยโอเคเชิญเลยครับ ในฐานะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกับเราว่าแฟนๆของทุกๆคนน่าจะได้รู้จักทั้งบุญทั้งเปรมมากขึ้นในวันนี้แล้วก็คิดว่าทุกๆคนชื่นชอบพวกคุณทั้งในฐานะของสตาร์ในฐานะของไอดอลหรือในฐานะของนักแสดงเราขอให้ตั้งใจได้มีแรงผลิตผลงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอเสียงปรบมือให้บุญเปรมครับช่วงนี้เราให้ขายเล็กน้อยยังไงให้ติดตามอะไรยังไงบ้างขายให้เต็มที่ครับไปเริ่ม โอเคครับผมอีกไม่กี่นาที1 ชั่วโมง 5 นาทีซีรีส์7 Project EP 4จะเริ่มออนแอร์ทาง iQIYI นะครับชื่อตอนว่าอะไร iq.com ชื่อตอนว่า Once Upon a Time การละครั้งหนึ่งนั่นเอง ครับผม ใช่ก็ขายอย่างหนึงก็คือพรุ่งนี้เราจะถ่ายเท่าไหร่สเปเชียลเชือกป่านใช่ครับผมซึ่งจะมีเขาเรียกอะไรไลฟ์สดหลังตอนถ่ายตอนถ่ายใช่ตอนถ่ายทำใช่ครับผมก็สามารถเข้ามาโดยเฉพาะเมมเบอร์นะเฉพาะเมมเบอร์ของทางสตูดิโอวอบิซาบินะครับผมก็สามารถเข้าไปสมัครได้เนาะก็เท่าไหร่นะ50 บาทเท่านั้นครับผมก็สามารถมาสมัครกันได้เลยมาสมัครกันดีนะครับผมใช่ครับ ครับผม วันนี้ฝากปั่นแท็กด้วย พูดกันแบบตรงไปตรงมา ดีฝากปั่นแท็กด้วยนะครับวันนี้อยู่กันเมื่อกี้อยู่กันสูงสุดน่าจะเกือบ 2,000 คนนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยขออีกนิดเดียวจริงๆให้บุญเปรมทักทาย International Fans หน่อยเป็นภาษาอังกฤษสักนิดนึงครับมาโอเคก็3 2 1ใครก่อนจะเป็นจะทักทายชาติไหนก่อนนี่ฮาวโอเคนี่ฮาวก็มีอะไรบ้างซินจาวมหากิตะแล้วก็มีมามูไฮแล้วก็มีอะไรอีกนะอันยองมาทุกภาคส่วนแล้วฮะโอเคที่ขอซัพพอร์ตเนาะก็ขอบคุณมากๆที่แบบซัพพอร์ตพวกเรามาโดยตลอดถึงแม้คุณจะไม่เคยเจอหน้าเราแต่อย่าคิดว่าเราไม่รักเราอยากเคยบอกกับพวกคุณตลอดว่าความห่างไกลไม่ได้ทำให้เรารักคุณน้อยลงมันทำให้เรารักคุณมากกว่าเดิมอีกใช่ครับผมก็หวังว่าสักวันเราทั้งสองคนจะได้มีโอกาสเจอทุกคนเหมือนกันนะครับเยี่ยมยอดแล้วเดี๋ยวถ้าตอนเชื่องป่านเวอร์ชั่นเต็มอะไรยังไงถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกก็เรียนเชิญที่ป๊อปไลฟ์อีกครั้งนึงนะครับผมวันนี้ขอเสียงปรบมืออย่างเกลียวกราวอยู่บ้านก็ปรบมือกันครับบุญเปรมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคครับอันนี้ขออนุญาตพูดถึง international fan หน่อยครับพี่กวง for all international fans นะครับ The Standard Pop will provide the English subtitle soon นะครับ this clip นะครับ please subscribe this channel นะครับ and ไม่รู้กด notification ด้วยพูดไม่เก่งไม่เก่งนึกออกปะโอ้ยวันนี้น่ารักมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากๆเลยขอบคุณทุกๆคนโดยที่ติดตามกันนะครับขออนุญาตกด subscribe YouTube ของ The Standard Pop ด้วยนะครับว่าเราจะมีคอนเทนต์แบบนี้ให้ดูกันบ่อยๆเลยนะครับเป็นไงเฮ้ยที่เราว้าวจริงๆเลยคือวันนี้รู้คำตอบคือแบบเรียบง่ายแต่ว่าเฮ้ยมันก็จริงในแบบของแต่ละคนนะถ้าแบบเคยดูเราสัมภาษณ์มาเราก็จะแบบเราเป็นคนขี้ตื่นเต้นเหมือนที่นุ้ยขี้ร้องไห้อ่ะใช่ไหมหาเพื่อนก่อนเมื่อกี้ก็คือซึมเวอร์โอเคอย่าลืมนะครับ International Fans please subscribe The Standard Pop นะครับ we will provide the English subtitle นะครับsoon very soon นะฮะโอเควันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเกือบ 2,000 คนวันนี้นะครับขออนุญาตดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Pop Live ไม่ใช่ที่อื่นที่นี่ The Standard Pop วันนี้น้องนุ้ยอรัญหนองพลครับผมกวางณัฐนันท์เฉลิมพนัสครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ